ชาวพุทธในปัจจุบันกำลังหลงทาง สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะมาสนทนาธรรมในหัวข้อว่า ชาวพุทธในปัจจุบันกำลังหลงทาง ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องหนัก แต่ก็เป็นเรื่องสำคัญที่เราทุกคนควรพิจารณาให้ลึกซึ้ง ชาวพุทธหลงทางอย่างไร ในปัจจุบันเราจะเห็นว่า ผู้คนจำนวนมากที่เรียกตัวเองว่าชาวพุทธแต่กลับห่างไกลจากคำสอนของพระพุทธเจ้า แทนที่จะมุ่งเน้นการฝึกสติ เจริญปัญญา และดับทุกข์กลับไปยึดติดอยู่กับพิธีกรรม เครื่องราง และความเชื่อแบบไสยศาสตร์ เช่น การไปไหว้พระ9 วัดคือบุญสูงสุด การแขวนพระดีจะป้องกันภัยทั้งปวง การบนบานศาลกล่าวเพื่อได้โชคลาภ หรือแม้แต่การจ้างคนสวดมนต์แทนตัวเองแล้วคิดว่าได้บุญ พฤติกรรมเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งที่พระพุทธเจ้าสอน ท่านไม่ได้สอนให้เราหวังพึ่งภายนอกเลย แต่สอนให้เรารู้จักดูจิตใจตนเอง ให้มีสติรู้สึกตัว รู้เท่าทันกิเลส และดับทุกข์ด้วยปัญญา แล้วอะไรคือบุญสูงสุดที่ชาวพุทธมองข้าม พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดเจนในธรรมบทว่า สติโลกัสสมิงชาคาโร สติเป็นเครื่องทำให้ชาวโลกตื่นรู้ ไม่มีบุญใดยิ่งไปกว่าการฝึกจิตให้สงบ การเจริญสติให้มีจิตที่รู้สึกตัวทั่วพร้อม รู้เท่าทันความคิด นั่นแหละคือรากแกนของพระพุทธศาสนา แต่สิ่งนี้กลับไม่ค่อยได้รับความนิยม เพราะไม่ง่าย ไม่เร้าใจ ไม่มีวัตถุให้จับต้องได้ ต้องฝึก ต้องอดทน ต้องเผชิญหน้ากับตัวเอง ซึ่งตรงกันข้ามกับการทำบุญแบบสะดวก ที่แค่จ่ายเงินหรือไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วหวังผลทันใจ ทำไมเราถึงหลงทาง เพราะคนส่วนใหญ่อยากได้ผลลัพธ์เร็ว อยากให้ชีวิตพ้นทุกข์ แต่ไม่ยอมเปลี่ยนนิสัย อยากร่ำรวยแต่ไม่ยอมลดความโลภ อยากได้สติ แต่ไม่ยอมฝึกสติ จึงไปพึ่งสิ่งที่ง่ายแต่อยู่แค่เปลือกนอกของศาสนา เหมือนคนป่วยที่หวังแต่ยาลุกลอนไม่ยอมเปลี่ยนพฤติกรรม ทางออก ชาวพุทธต้องกลับสู่หัวใจของพระพุทธศาสนา เราควรถามตัวเองว่า ฉันเป็นชาวพุทธเพราะศรัทธาในพระพุทธเจ้า หรือแค่เพราะสืบทอดกันมา หากศรัทธาจริง เราควรกลับมาศึกษาคำสอนอย่างแท้จริง โดยเฉพาะเรื่องของสติ สติคืออะไร สติคือการมีความรู้สึกรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะ รู้ว่ากำลังคิดอะไร กำลังพูดอะไร กำลังทำอะไร ไม่หลงไปกับอารมณ์ ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่เผลอตามความโกรธ ความโลภ ความหลง เริ่มฝึกง่ายๆได้อย่างไร เริ่มจากรู้ลมหายใจเข้าออก เวลากิน รู้ว่ากำลังกิน เวลาทำงาน รู้ว่ากำลังทำ เวลาคิดฟุ้งซ่าน ให้รู้ว่ากำลังฟุ้งซ่าน เวลารู้สึกโกรธ ให้รู้ว่าความโกรธเกิดขึ้นแล้ว รู้แบบไม่ตัดสิน ไม่ผลักไสไม่เอาตัวเองไปซ้อนกับอารมณ์ การฝึกเช่นนี้คือการสะสมสติ เมื่อมีสติบ่อยๆ กำลังสติก็จะแข็งแกร่งขึ้น จิตจะสงบ มีปัญญาเห็นความจริงของโลก และทุกข์จะลดลงโดยไม่ต้องขอพรใคร สรุปส่งท้าย ชาวพุทธในวันนี้หากไม่ตื่นรู้อาจจะกลายเป็นเพียงผู้ติดเปลือกศาสนา แต่ห่างไกลจากธรรมที่แท้จริง ขอให้เราหยุดวิ่งหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายนอก แล้วหันมารู้กาย รู้จิตของเราเอง และปฏิบัติต่อจิตของเราเองอย่างที่พระพุทธเจ้าสอนจริงๆ ตรงนี้แหละคือทางพ้นทุกข์ที่พระพุทธเจ้าได้บอกไว้แล้ว ขออนุโมทนาในความตั้งใจฟัง และขอให้ท่านมีสติรู้เท่าทันกาย รู้เท่าทันใจของตนในทุกๆวัน เจริญธรรมครับ